how about your meditation section that very long? Could you explain more about detail of that too? That you talk about your contemplate the, when the time that pain arises, you stay with the pain and you investigate the pain, and when the pain peace, you back to contemplate the Dhamma, right? That's right. This is what we talk about the two, I guess. Is that correct? Is it what? I guess is that one kind of two that you stick on to make a samadhi? How do you feel about that? Can you describe more? My whole life, any technique that I practiced Zen Buddhism in Japan. I've practiced different schools of meditation. I never believed my samadhi was very good. I was always criticizing the lack of a single pointed. I never felt I was doing that because the mind was continuing to think. It wasn't until forest monk tradition that I realized all thinking is not bad. There is thinking about the world and daydreaming and proliferations, sankharas. Yes, we have to cut that. But if we think about Dhamma, okay, that's good thinking. Sukha, good thinking. And I didn't understand that. When I read Ajahn Chah saying the concentration we need in order to be successful with our sati is not that strong. There's 3 levels of samadhi, and I can't name them right now. One is called just come and go. And in our life, every day you have some samadhi. You concentrate. What? Yes. For a moment or two, and that's all. The middle one, we can stay focused for longer periods of time. And the third one, we're more likely to go into the jhanas. And we can't practice the sati that we need to in the jhana. So I didn't know any of that at the time. I've learned that later. So I was criticizing my samadhi. But it was good enough to practice the sati of investigating the 37 wings of enlightenment. ก็ลุงเจอธิบายก่อนหน้านี้นะคะที่การนั่งสมาธิ6ชั่วโมงของแกค่ะที่เราคุยกันถึงเรื่องไซเคิลของความเจ็บปวดแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเจ็บปวดขึ้นถึงจุดสูงสุดแกก็จะดูเหมือนเข้าไปสืบสวนความเจ็บปวดจะอยู่ที่ความเจ็บปวดนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ไซเคิลความเจ็บปวดลดลงแกก็จะกลับมาพิจารณาธรรมแกจะอยู่อย่างนี้ช่วงระยะเวลาที่แกทำสมาธิเป็นเวลายาวๆอะค่ะย้อมก็เลยถามว่าให้แกอธิบายเรื่องนั้นช่วยอธิบายเรื่องนั้นหน่อยลุงเจก็ตอบว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้จริงๆแกเข้าใจผิดเข้าใจว่าการทำสมาธิคือต้องไม่มีความคิดอะไรเลยต้องไม่มีความคิดที่ไม่ดีเลยแต่ว่าถ้าเป็นความคิดที่เกี่ยวกับการวิจัยธรรมถ้าเป็นความคิดที่เป็นธรรมะถูกต้องค่ะจนแกมาอ่านหลวงปู่ชาก็ถึงเข้าใจว่าจริงๆแล้วความคิดเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นแล้วดับไปแบบนั้น For me the Dhamma sorry well you stopped sorry แล้วก็เพิ่งเข้าใจว่าระดับของสมาธิค่ะมี3ระดับคือคณิกะคือสมาธิแบบชั่วคราวเป็นอุปจารสมาธิคือสมาธิในระดับกลางแล้วก็เป็นฌานที่เป็นอัปปนาสมาธิ
for me, these thoughts about Dhamma, they just popped into my mind. I didn't go searching for them, but that began to tell me that stop watching the breath or stop the mantra and follow this inquiry using the mind to investigate. If my mind would wander off to something, past or future, some sankhara, I would bring the mind back to my meditation technique, mantra or breath or bhutto. When it was calmed down again, not running off, then I examine Dhamma. It's one thing to memorize the Dhamma, especially those of you who've been practicing for years. You know the vocabulary, you know the Pali language, you can tell me about Dhamma, but if you don't turn it in to see how it is operating in your life, then it's just a memory. It's just a theory. So that there are many people on the internet who have memorized the Dhamma, but they haven't investigated their own mind. And that's the only reason to practice Dhamma. Only one reason. Purify the mind. ก็เทคนิคที่แกใช้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจไม่สงบอะค่ะแกก็จะใช้ใจไม่ได้สงบพอที่จะพิจารณาธรรมแกจะใช้วิธีอาจจะใช้ลมหายใจหรือใช้คำบริกรรมหรือใช้เครื่องล่อเพื่อให้จิตมีคุณภาพให้จิตสงบพอจิตสงบพอแล้วอะค่ะแกจะพิจารณาธรรมเป็นธรรมที่ขึ้นมาณขณะนั้นแกก็จะพิจารณาต่อเนื่องอยู่ในการพิจารณาธรรมเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสังขารนะคะมาชวนให้ออกไปจากการพิจารณาส่งจิตออกนอกไปแกก็จะกลับมาที่การพิจารณาธรรมเพราะแกรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะค่ะธรรมที่มันเกิดขึ้นน่ะผุดขึ้นที่เป็นธรรมแท้ค่ะมันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่เข้าไปรู้แจ้งรู้จริงสิ่งที่เกิดขึ้นในกายในใจไม่ใช่ทฤษฎีหรือว่าเป็นสัญญาเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นจากการอ่านการเขียนขอแทรกตรงนี้นิดนึงเจ้าค่ะตรงนี้สำคัญมากนะที่ว่าเมื่อใจสงบแล้วก็พิจารณาธรรมพิจารณาธรรมที่เป็นปัจจุบันธรรมปัจจุบันธรรมคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มีความเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดานี่คือเรียกว่าพิจารณาธรรมที่เป็นปัจจุบันขณะเป็นไปตามที่ขณะจิตที่อัญญโกณฑัญญะเดิมท่านชื่อโกณฑัญญะฟังพระธรรมคำสอนพระเจ้าแล้วก็เห็นจริงด้วยใจว่าเนี่ยทุกกิริยาการเนี่ยจิตสังขารเกิดขึ้นในใจเนี่ยเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาทั้งรูปและนามทั้งร่างกายและจิตใจทั้งขันธ์ห้าเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปธรรมดาคำว่าเกิดขึ้นเป็นธรรมดาก็คือเกิดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยของเขาเองเมื่อมีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเมื่อสิ้นเหตุปัจจัยก็ดับไปเป็นธรรมดาไม่ใช่ว่าเป็นตัวเราเป็นของเราไม่ได้เป็นของใครไม่ได้ขึ้นอยู่กับใต้บังคับของเราหรือของใครหรือของเทพเจ้าองค์ใดเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติอย่างนั้นเองสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นด้วยมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้นแล้วเมื่อสิ้นเหตุปัจจัยปรุงแต่งสิ่งเหล่านั้นก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดาอย่างกิจิสมุทิยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติพระเจ้าก็ตรัสว่าอัญญโกสิวัตโกอัญญโกสิวัตโพโกณทัญโยอัญญโกสิวัตโพโกณทัญโยโกณทัญญะรู้แจ้งแล้วหนอรู้แจ้งแล้วหนอก็รู้ธรรมตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปก็คือพิจารณาธรรมอันนี้เนี่ยทำในปัจจุบันขณะคือว่าไม่ใช่ว่าเข้าไปคิดเอาแต่เห็นด้วยใจรู้ได้ใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในใจปรากฏขึ้นมาในใจทุกกิริยาทุกอาการทุกสังขารที่เกิดขึ้นมาในใจเกิดขึ้นมาเองแล้วก็ดับไปเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองคำว่าเกิดเองก็คือ
เกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยของเขาเองแล้วก็ดับไปเมื่อสิ้นเหตุปัจจัยเขาก็ดับไปของเขาเองไม่ได้เป็นตัวเราไม่ได้เป็นของเราไม่อยู่ใต้บังคับของเราไม่ได้อยู่ใต้บังคับของใครเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเป็นธรรมดาไม่ได้เป็นของใครไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราเนี่ยก็พิจารณาธรรมอย่างนี้เรียกว่าพิจารณาธรรมที่เป็นปัจจุบันธรรมขณะที่เขาเห็นเนี่ยสังขารเกิดเองดับเองในใจไม่มีผู้เข้าไปหลงยึดมั่นถือมั่นบางขณะจิตก็หลงส่งจิตออกนอกไปขณะจิตที่หลงส่งจิตออกนอกไม่ได้อยู่กับการเห็นธรรมเกิดดับเกิดเองดับเองในใจไม่ได้ว่ามีผู้ไปดูไปพยายามดูรู้เห็นให้เกิดดับหรือพอมีสังขารเกิดดับในใจแล้วก็มีตัวเราก็ไปดูทำให้พยายามทำให้สังขารมันดับไปให้เหลือแต่ใจว่างเปล่าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเขาเห็นว่าสังขารเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติที่ต้องเกิดเองดับเองในใจไม่ใช่ว่าไปดูให้สังขารมีตัวเราไปดูให้สังขารเนี่ยมันดับไปแล้วเหลือแต่ใจว่างเปล่าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเขาเห็นธรรมชาติในร่างกายจิตใจของเราว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ได้เมื่อมีเหตุปัจจัยยังตั้งอยู่สุดท้ายก็ดับไปเมื่อสิ้นเหตุปัจจัยคือสังขารในใจก็ดับไปร่างกายเนี่ยเมื่อสิ้นเหตุปัจจัยก็ต้องตายแตกดับไปเป็นธรรมดาไม่มีใครจะหลงยึดมั่นถือมั่นจะยื้อเอาไว้ได้เกิดก็เพื่อตายมีก็เพื่อจากพบกันก็เพื่อพัดพรากเป็นธรรมดาไม่ช้าก็เร็วเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุปัจจัยยังให้อยู่ก็ยังอยู่เมื่อเหตุปัจจัยสิ้นไปก็ต้องดับไปเป็นธรรมดาทุกคนไม่ว่าจะเลือกยากดีมีจนจนถึงพระราชาเขาก็เห็นสัจธรรมอย่างนี้แต่บางขณะจิตที่เห็นสัจธรรมนี้เขาก็หลงไปส่งจิตออกนอกไปคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้เขาก็มีสติรู้เท่าทันแล้วก็ละสิ่งที่ส่งออกนอกไปแล้วกลับมาเห็นสิ่งที่เกิดดับในใจเป็นธรรมดาไม่มีผู้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็ใจมันก็เป็นอุเบกขาไปเรื่อยไม่ใช่อุเบกขาคือไปทำให้จิตใจมาไปทำให้อาการของใจมันสงบอุเบกขาคือรับรู้ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นใจมันก็สงบของมันไปเองด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่ไปทำให้กิริยาอาการมันสงบหรือไม่ใช่ดูจนอาการมันหายไปแล้วใจมันสงบท่านต้องเข้าใจให้ดีตรงนี้มันสำคัญมากหลวงตาอธิบายอะไรช่วยอธิบายให้เขาฟังทีหลวงตา said what we talk about the contemplation of the Dhamma that you talk about very important because when you talk about you have something to stick on like a breath like a mantra when the mind is not peaceful enough right but when the mind get to the point that peaceful enough you turn to contemplate the Dhamma at that moment the present moment that point is very important because you don't force yourself you don't force your mind to contemplate something that you create but it's just naturally to contemplate something that aligns by law of nature and it creates by law of nature one that creates by law of nature naturally will create by itself naturally without yourself to do anything that's very important I believe that's what happened in my case right spontaneously yes microphone I believe that was my experience I didn't go looking for something just some question would come up some thought of Dhamma would come up and that would lead to another question or another subject and when it dropped off it dropped off you say you mean everything like go with the flow and the flow it arises right. and it creates by itself right I wasn't trying to force or push or invent something right it's very important because the one thing that Anya Gontanya the first follower of the Buddha that comes to the stream the important thing that he manifests is that thing that one thing arises by itself will cease by itself there is no self to do about it that's right that's right Kaujai the next question
We talk about Vedana while you make meditation 6 hours, right? Yeah. It's a big deal. Yeah. I guess it's a big deal for everyone that sit that long. Yeah. How could you describe how you overcome that Vedana to the point that you can separate body is body, Vedana is Vedana, mind is mind, and mind object is mind object, and nothing to do with a self. How do you overcome the Vedana? First question. And the second question is, how we separate it? How? We separate. How do we separate? Kaya and Kaya. How do you do to see the separation? With a knife. We watched this beautiful video today, and what impressed me was that little bear was tiny bear, baby bear, and the hill was this, and he up and down many times, and his mother can do nothing. And this is something like, for me, it's like the Buddha or Luangta. He can care about us. He can want us to be successful, but he can only watch. So that little bear couldn't think what to do. It just tried and tried and tried. And the same with the duck. The mother wants all of the ducks to be successful, like Luangta, like our Lord Buddha. So when you ask me, how did I do that? First of all, we have to give credit to the Dhamma, to the teaching, to adittan, to patient perseverance. And the technique was, as I explained, instead of hating or resisting the Vedanas, I decided to see what are they? You might say, why do I hate them? Of course, they're painful Vedanas, but I need to know more than that. And the teachings, our Lord Buddha, he starved himself nearly to death for years. The suffering that he was willing to endure to discover the truth, and he couldn't find it using that technique, but it was an effort that he made trying to find it. So I go to the Vedana and I try to witness. That's an important word. Witness. What is it? That's the first thing. เริ่มแรกคุณเจพูดว่าที่เขาดูที่เราดูไฟล์วิดีโอวันนี้ค่ะมีสิ่งหนึ่งที่แกประทับใจมากก็คือเรื่องหมีที่ไต่ภูเขาหิมะนะคะแกรู้สึกว่าแม่หมีที่รออยู่เนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนหลวงตาที่เหมือนเป็นแม่หมีที่ได้แต่เฝ้าดูให้กำลังใจอยากให้ลูกหมีไต่ให้ถึงยอดแต่ว่าจริงๆทำอะไรไม่ได้มันเป็นตัวลูกหมีเองที่จะต้องใช้ความวิริยะในการไต่ภูเขาขึ้นไปถึงยอดตัวเองเหมือนพระพุทธเจ้าที่ท่านเองก็ใช้ความวิริยะที่จะบำเพ็ญเพียรจนสามารถตรัสรู้ได้นะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่ถามว่าทำไมถึงสามารถผ่านพ้นเวทนามาได้แกบอกว่า turning point ของแกจริงๆอ่ะคือการที่เหมือนกับว่าสำเนียกว่าแบบไอเวทนาที่เห็นน่ะจริงๆแล้วอ่ะมันคืออะไรกันแน่
คือกลับเข้าไปเหมือนสอบสวนสืบสวนแทนที่จะเป็นมันก็คือไปดูมันแล้วก็ดูจริงๆว่าสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรแกเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเหมือนพระพุทธเจ้าที่อยากรู้ว่าทุกข์มันคืออะไรอริยสัจคืออะไรก็คือต้องกลับไปดูที่สิ่งนั้นแบบนั้นค่ะ One of the questions I asked was will this Vedana kill me สิ่งหนึ่งที่แกถามตัวเองก็คือไอเวทนาเนี่ยมันจะฆ่าเราได้ไหม Is there any story in the Pali Canon where the pain in your knee was killing someone มันมีตำนานอะไรไหมที่บอกว่าไอความเจ็บเข่าเนี่ยฆ่าใครสักคนได้ไหม I don't think so คิดว่าไม่มีนะ So the component to that question is would I rather be free of suffering or would I rather move my leg คำถามที่จะต้องถามในใจก็คือว่าเราอยากจะพ้นไปจากความทุกข์หรือเราอยากจะแค่ขยับขา And that question didn't come up the first day I came back to Thailand and began to meditate with the Meishi. It took 3.5 years of practice before I could be that determined. คำถามนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่ครั้งแรกที่ฝึกฝนหรอกนะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นหลังจากผ่านการฝึกฝนมายาวนานมันถึงจะเหมือนกับว่าตกผลึกด้วยคำถามนี้ And the insight, which is the definition of vipassana, it means insight, that those Vedanas are a form of nature that I know nothing about and I have no control over. I just see I am powerless to do anything about the Vedana, but I'm not powerless to change my opinion of the Vedana. That's where I have power to change the way I look at Vedana. But I can't change the Vedana. สิ่งหนึ่งที่เข้าใจก็คือเวทนาก็เป็นธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะเราไม่สามารถจะบังคับมันหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆได้แต่สิ่งที่เรามีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อเวทนานั้นๆเปลี่ยนแปลงความคิดความเห็นเวทนานั้นๆว่าจะเห็นมันในรูปแบบใดเห็นมันแบบใด At the time it's suffering. It wasn't fun, it wasn't nice, but the blessing that I got from investigating and not running away was as if it was an angel or some good, loving being came to teach me using Vedana as the lesson. You mean the inner voice or Inner voice? Mean? the angel? Well, when I think about it, not at the time. There's only the devil at the time. ก็มันก็ไม่ได้ช่วงเวลาที่ปฏิบัติหรือช่วงเวลาที่ทนเวทนาเนี่ยมันก็ไม่ได้สนุกหรอกนะมันก็ไม่ได้มีความสุขหรอกมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์แต่สิ่งหนึ่งคือเขาโชคดีที่มันเหมือนมีความคิดที่ดีๆในฝั่งดีอะค่ะมาบอกว่าให้อดทน What's the angel say again? What does the angel say? Well, not words, just this pain is your teacher. ก็บอกว่าความเจ็บปวดนี่แหละที่จะเป็นบทเรียนเป็นครูบาอาจารย์ของคุณ It's not your enemy. มันไม่ใช่ศัตรูนะ If you make it your enemy, you cannot benefit
You cannot learn the lesson if it's your enemy. ถ้าเราเห็นเวทนาเป็นศัตรูค่ะเราจะไม่สามารถเรียนรู้แล้วก็ข้ามผ่านมันไปได้ Does that explain it? Excellent. No? Okay. Thanks for your very beneficial answer. ตรงนี้เอาเวทนาก่อนตรงเวทนาที่ว่าเปลี่ยนความคิดต่อเวทนาที่ไม่เห็นว่าเวทนาเป็นศัตรูแล้วก็ที่ว่าเขาว่าต้องเปลี่ยนความคิดเห็นต่อเวทนาถึงจะข้ามเวทนาได้เปลี่ยนความคิดเห็นอย่างไรมีความคิดเห็นผิดอย่างไรแล้วก็มีความคิดเห็นที่ถูกต้องตามพระธรรมมาอย่างไร We talk about the attitude to Vedana that we talk about. First, you see it as enemy, right? Yeah. But when the angel comes, you see it as a teacher or the lesson, right? How do you can you describe it more in terms of Dhamma? How do you see it in Dhamma to see Vedana? How it was a turning point to turn the evil thought to angel thoughts. Right view, number one, eightfold path, right view. If I view it as the enemy, I don't understand it, and I cannot practice, make right effort if I have wrong view. ตอบว่าด้วยสัมมาทิฏฐิด้วยความคิดชอบค่ะถ้าเรายังเห็นเวทนาว่าเป็นศัตรูเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้เวทนาในการฝึกฝนเราก็จะไม่สามารถที่จะฝึกฝนด้วยทางที่ถูกต้องด้วยการอยู่ในมรรคได้ And I can't read right view in a book. ก็ได้อ่านเรื่องมรรค8เรื่องสัมมาทิฏฐิมาในหนังสือนะคะ Even if I read in the book how I should think about Vedana, it won't help me. ธรรมะที่อ่านมาเนี่ยค่ะมันไม่สามารถช่วยในการแบบเจ้าค่ะธรรมะที่อ่านมาไม่สามารถข้ามเวทนาได้จริงเจ้าค่ะต้องมาเป็นของจริงเห็นเวทนาที่เกิดขึ้นจริงที่เจ็บปวดจริงแล้วก็เห็นว่าเวทนานี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจริงๆไม่เที่ยงจริงๆไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้มันไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาทุกเวทนาหรือเป็นอทุกขมสุขเวทนาที่เป็นกลางๆตัวต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาตอนเวลาเจ็บปวดสูงสุดก็ดับไปแล้วก็ไม่ปวดแล้วเดี๋ยวก็จะปวดขึ้นมาอีกไม่ใช่ว่าไม่ปวดตลอดกาลแล้วก็จะปวดบ้างไม่ปวดบ้างเจ็บปวดทุกทรมานบ้างไม่เจ็บปวดทุกทรมานบ้างรู้สึกเป็นสุขมีปีติอิ่มเอิบใจบ้างเมื่อเวทนามันดับไปเมื่อเห็นสัจธรรมความจริงก็เกิดปีติอิ่มเอิบใจเป็นสุขเวทนาบ้างแต่ทั้งสุขเวทนาทุกเวทนาและอทุกขมสุขเวทนาล้วนแต่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นเวทนาใดเวทนาหนึ่งให้มีแต่สุขเวทนาที่ทุกเวทนาไม่สามารถทำได้เพราะเวทนานั้นตกอยู่ใต้นิจังทุกขังอนัตตากฎไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เป็นตัวตนเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นเวทนานั้นเป็นว่าเวทนาเราปวดเหลือเกินเราเจ็บปวดเราสุขเราทุกข์หรือความทุกข์ความสุขหรือความเป็นกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์นี่เป็นของเราจะตายแล้วเราจะเจ็บเราจะปวดเราจะตายไปยึดถือนี่ยึดถือเวทนานั้นเป็นตัวเราหรือเป็นของเราเมื่อไปยึดถือเวทนาเป็นตัวเราว่าเนี่ยตัวเราเป็นเวทนาหรือเวทนาเป็นของเราความทุกข์มันก็จะประเดประดังมาไม่ได้ความยึดมั่นถือมั่นเมื่อเห็นว่าเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่ว่าสุขทุกข์หรือเป็นกลางๆล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ไม่อยู่ในบังคับของเราเป็นอนัตตาจึงเห็นสัจธรรมความจริงนี้ก็สิ้นยึดมั่นถือมั่นเวทนาเป็นสัพเพธัมมานาลักอภินิเวสายะทำทั้งมวลไม่ควรยึดมั่นถือมั่นก็สมควรแก่เวลาแต่ความจริงมีรายละเอียดที่กระถามรายละเอียดพวกนี้ผลประโยชน์ก็เพื่อพวกเราทั้งหลายนั่นแหละก็ซักละเอียดเพราะว่าที่ว่าแยกกายเวทนาจิตธรรมเป็นข้อๆเนี่ยมัน
ไอ้ตรงเนี้ยเขายังอธิบายไม่ชัดเจนนะกายแยกเวทนาแยกจิตแยกธรรมแต่ก็ได้เขาก็อธิบายรวมๆมาแล้วล่ะเนี่ยแล้วก็เมื่อเขาเห็นว่าทั้งกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยเป็นนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ใช่เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราเขาก็ปล่อยวางหมดสิ้นแต่ทำไมสุดท้ายเนี่ยกิเลสและความทุกข์ความไม่พอใจสภาวะธรรมบางอย่างในใจเขามันกลับมาติดอยู่ที่ผู้รู้โดยเขาไม่รู้ตัวจนมาถึงที่นี่แล้วก็ถูกชี้ว่ากิเลสและความทุกข์ในความไม่พอใจสภาวะธรรมเนี่ยมันยังติดอยู่ในผู้รู้ไม่ใช่มันไม่มีแล้วในสิ่งที่เขาถูกในอารมณ์ที่ถูกรู้มาทั้งหมดเพราะกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตายึดมั่นถือมั่นไม่ได้แต่สุดท้ายเขามาได้ความทุกข์ความไม่พอใจในสภาวะธรรมบางอย่างในใจคือความที่มันยังไม่สิ้นสุดแห่งทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยมันก็ยังติดอยู่ที่ผู้รู้ไม่ใช่ติดสิ่งที่ถูกรู้เพราะว่าสิ่งที่ถูกรู้เป็นสิ่งที่เกิดดับหมดเขาเห็นหมดแล้วว่าเป็นสิ่งเกิดดับหมดแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เกิดดับมันมาอยู่ในใจเขาไม่รู้เลยคือมันมาอยู่ในใจของผู้รู้นั่นเองผู้รู้สิ่งเกิดดับผู้รู้อารมณ์เกิดดับผู้รู้กายว่าเป็นสิ่งเกิดดับผู้รู้เวทนาเป็นสิ่งเกิดดับผู้รู้จิตว่าเป็นสิ่งเกิดดับผู้รู้ว่าธรรมเป็นสิ่งเกิดดับแต่สุดท้ายกิเลสและความทุกข์ความไม่พอใจกลับมาติดอยู่ในผู้รู้สิ่งเกิดดับไม่ได้ติดอยู่ในสิ่งเกิดดับเพราะเขาเห็นอยู่แล้วว่าทุกอย่างเป็นสิ่งเกิดดับดังนั้นถ้าความทุกข์กิเลสและความทุกข์ไปติดอยู่ที่สิ่งที่ก็เห็นว่ากายเวทนาจิตธรรมเป็นสิ่งที่เกิดดับสิ่งเหล่านั้นมันย่อนดับไปแล้วแต่ปรากฏว่าทั้งกายเวทนาจิตธรรมมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปหมดแล้วเกิดขึ้นเกิดดับก็เห็นความเกิดขึ้นและดับไปเกิดขึ้นและดับไปแต่ความที่เขาไม่พอใจแต่ว่าทำบางอย่างมันมาไปกิเลสและความทุกข์ในใจเขากลับไม่เห็นมันมาติดอยู่ที่ผู้รู้เนี่ยมันมาติดอยู่ที่ผู้รู้สิ่งเกิดดับแต่ผู้รู้สิ่งเกิดดับกับคากิเลสตัณหาเกิดคาความไม่พอใจมาจนถึงที่นี่เนี่ยเราจึงเห็นจึงได้รับการชี้แนะว่ามีอวิชชามีกิเลสตัณหาความไม่พอใจอยู่ในผู้รู้อยู่ในใจผู้รู้นี่เองไม่ใช่อยู่ในสิ่งที่เกิดดับแต่อยู่ในธรรมชาติที่มันไม่เกิดไม่ดับนี่เองนั่นแหละเขาจึงสิ้นยึดมั่นถือมั่นผู้ที่ไม่พอใจคือแล้วก็ผู้ที่ไม่พอใจที่ไปอยู่ในความไม่เกิดดับนั่นแหละมันเขาเห็นว่ามันเป็นอวิชชาเกตัณหาอุทานที่เป็นสิ่งเกิดดับเหมือนกันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้สุดท้ายธรรมที่เขาพยายามจะรักษาให้มันไม่เกิดไม่ดับและไม่มีกิเลสตัณหาตลอดกาลอย่างเป็นอมตะนั้นนะก็ได้ถูกปล่อยวางลงเป็นสเพธรรมานารังอภินิเวสายะเป็นสเพธรรมาอนัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารธรรมที่เป็นสังขารเป็นสิ่งเกิดดับธรรมที่เป็นวิสังขารไม่เกิดไม่ดับเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนสเพธรรมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งที่เป็นสังขารที่เป็นสิ่งเกิดดับและธรรมทั้งที่เป็นธรรมที่เป็นวิสังขารเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเกิดดับไม่มีอะไรปรากฏไม่ใช่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราว่าเราเป็นสิ่งนั้นว่าเราเป็นสังขารเราเป็นวิสังขารหรือสังขารเป็นเราหรือวิสังขารเป็นเราหรือเป็นของเราดังนั้นเมื่อปล่อยวางสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดอารมณ์ที่ถูกรู้ทั้งหมดเป็นสิ่งเกิดดับสุดท้ายก็มาปล่อยวางผู้รู้อีกทีหนึ่งไม่มีผู้ยึดถือผู้รู้ให้เป็นธรรมชาติที่เป็นอมตะว่างเปล่าตลอดกาลแท้จริงเมื่อมีผู้ยึดถือในผู้รู้มันก็จะมีความทุกข์อยู่ในผู้รู้โดยที่ไม่รู้ตัวเมื่อเห็นอวิชชาในผู้รู้อวิชชาเมื่อถูกเห็นแต่แล้วเมื่อถูกรู้ต่อทันแต่แล้วมันก็ดับไปด้วยใจที่เป็นธรรมชาติแท้จริงไม่มีตัวตนอยู่ในธรรมชาติของสังขารและวิสังขารอีกต่อไปนี่เนี่ยเป็นทางเดินที่ละเอียดมากทางเดินธรรมที่ละเอียดและมันก็เป็นโอกาสทองของพวกท่านด้วยที่ไม่ทราบว่าใครส่งเข้ามาใครส่งมิสเตอร์เจมา
ทำให้ธรรมของพวกท่านก็ก้าวหน้าขึ้นด้วยพัฒนาขึ้นด้วยช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษที่หลวงตาพูดเมื่อกี้เขาฟังนะFirst, Luangta support what we talked about seeing Kaya Vedana Chit Tham earlier, that you can separate Kaya Vedana Chit Tham until you can see it in a Dhamma way, that all Kaya Vedana Chit Tham is all change all the time. It's dukkha and no self to do with it. Right, Luangta. When we investigate, we see by our experience, it is anicca. Mm-hmm. It is suffering, it is ignorance. But it's not mine. Mm-hmm. It's just law of nature. That's all. So that's why investigating is essential. You'll disown it. You'll stop claiming, this is my leg, it's killing me. ค่ะเขาก็อธิบายว่าด้วยการเห็นอย่างนั้นนะคะการที่ยึดถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราหรือการที่เคลมว่าความเจ็บปวดนั้นขานั้นเป็นเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนได้ประจักษ์แจ้งแล้วว่าสิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่เราจริงๆYes, and even though you see all things in Dhamma, even though you can separate, even though you have disclaimer for all the painful or the Kaya Vedana Chit Tham is not yours. Yes. But for somehow, some of defilement about, as you dislike some thought that arises in your mind, it stays there until you come here. So Luangta kindly examine why is that? Why is that? Even though you can see everything, even though you the disclaimer of everything is mine is some kind of decrease in some level, but why we still attach to the dislike in what arises in our minds? So he examined back and he described to us. Let me allow. Could you allow me to translate it for you? Yes. Yes. Okay. First, because that you explained to us before. Earlier, you see the object and sati or watcher. Yes. As the object is the object, right? And you are the watcher. Yes. So you are the seer, watcher, the witness, the witness, yes. Right? Still, you know the words, the saying that sapphe dhamma anatta, right? Mm-hmm. Sapphe dhamma nalang abhinivesaya. You have to translate. Means nothing is self, nothing, no self got to do with it. Yes. And it's all. No kramer. It's all no kramer. All on camera. No disclaimer. Karma. Okay. Gamma. Excuse me. Karma. Okay. Karma. Nothing whatsoever. Nothing whatsoever. That's right. Nothing whatsoever should be claimed by you. Should be clung onto. To hold on, to right. cling. Right. Nothing whatsoever should be clung to. Earlier you see everything as an object, right? Yes. All the senses, all things come to senses until the memory, the thought, the consciousness or even the awareness is all object that you can see. Yes. But one thing that you don't like is like you never turn back to aware that the watcher is a thing too. It's also an object. Yes, we have to also let go of the one who knows. Yes, but earlier you are the watcher and it's like glass. Yes. That feeling to wash everything out. There's a sense of self in that observation. Right. So the sufferer is still at
the sense of self. Yes. That's what Luangta pinpoint Okay. to the point that this one Yes. is still avijja because we never known about that. Yes. This is the cause of suffer in watching everything, and that's the cause of dislike. Dislike is like an object, right? Yes. But there is still some collapse. Yes. That collapse because the watcher is stay still, and we never let go the sense of selves in that right. way. Sadhu. Sadhu. Okay. Thank you. สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้